นามัสเตนะคะเคยไหมคะเวลาเรามีความเครียดนะหรือว่าเราอยากจะปล่อยวางอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าคนอื่นบอกให้เราปล่อยวางแต่มันทำไม่ได้นะคะหรือว่ามันทำยากมากๆเลยจริงๆการปล่อยวางคือบางคนอาจจะบอกว่าพูดง่ายแต่ทำยากจริงๆมันทำยากค่ะถ้าเราไม่ฝึกจิตของเรานะคะถ้าเราปล่อยให้มันไหลไปตามเหตุการณ์ที่เราเจอนะคะเราไม่ฝึกมันอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้แน่เพราะว่าจิตของเรามันก็จะโดดไปในอดีตในอนาคตอยู่ตลอดเวลาเลยแล้ววันนี้นะคะเราจะมาโยคะปล่อยวางกันค่ะเพื่อฝึกจิตของเราให้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นไม่ไปโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะถ้าพร้อมแล้วนะเราอยากให้หาที่สงบนะคะแล้วก็ไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะเริ่มต้นขอให้เรานั่งในท่าที่สบายหรือนั่งในท่าขัดสมาธิจากนั้นเราจะใช้สองมือของเราทาบไปที่หัวใจค่ะหายใจเข้าทางจมูกลึกๆและหายใจออกทางปากยาวๆระหว่างที่หายใจออกทางปากขอให้ทุกคนนึกถึงว่าเราหายใจเอาพลังลบทุกอย่างที่เรามีออกไปจากร่างกายของเราหายใจเข้าหายใจออกอีกหนึ่งลมหายใจนะคะขอให้ทุกคนยกมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้าหายใจออกวางแขนซ้ายพักลงที่พื้นและเอียงลำตัวมาทางฝั่งซ้ายค่ะหันมองด้านบนหายใจเข้ากลับมาที่เซนเตอร์หายใจออกและใช้มือซ้ายนะคะกดศอกขวาไปทางด้านหลังดึงไปทางด้านหลังรู้สึกถึงการยืดของหัวไหล่ฝั่งขวาค่ะหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้าอีกหนึ่งรอบหายใจออกพักมือขวาไว้และเอียงตัวมาทางฝั่งขวาค่ะหนึ่งลมหายใจนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาที่เซนเตอร์หายใจออกใช้มือขวาค่ะดึงศอกซ้ายไปทางด้านหลังรู้สึกถึงการยืดของไหล่ซ้ายนะคะหายใจเข้าค่อยๆ คลายมือออกโดยการยกมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจออกวางแขนลงที่พื้นค่ะจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนท่ามาอยู่ที่ Tabletop เช็คท่าสักครู่นะคะเข่าตั้งฉากกับสะโพกแขนทั้งสองข้างกลางออกระดับหัวไหล่จากนั้นเราจะหมุนลำตัวไปทางซ้ายสัก2-3 รอบและหมุนกลับไปทางขวาสัก2-3 รอบนะคะฟรีสไตล์ค่ะหมุนไปเลยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะจาก Tabletop นะคะจะเข้าสู่ Puppy Pose โดยการเดินมือไปทางด้านหน้าถ้าได้ที่แล้วค่อยๆวางพักหน้าผากลงพักหน้าอกลงที่พื้นสังเกตสะโพกจะตั้งขึ้นนะคะท่านี้ถ้าใครรู้สึกว่าหัวไหล่ตึงมากๆเราจะพักหน้าผากลงค่ะแต่สำหรับใครที่ยืดมาพอสมควรแล้วสามารถพักค้างไว้ที่พื้นเพื่อการยืดเปิดช่วงหัวไหล่ที่มากขึ้นนะคะอีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆออกจากท่าโดยการค่อยๆวางสะโพกราบลงที่พื้นตั้งศอกขึ้นคล้ายกับเบบี้คอบราค่ะเราจะค้างอยู่ในท่านี้สักครู่นะคะอีกหนึ่งลมหายใจค่ะเราจะออกจากท่าด้วยการยกลำตัวขึ้นกลับมาที่ Tabletop จากนั้นตั้งนิ้วเท้าขึ้นและโยกสะโพกขึ้นไปที่ Downward Facing Dog ค่ะระหว่างอยู่ใน Down Dog เราพยายามที่จะยืด Hamstring นะคะด้วยการก้าวเท้าขยับไปมาพยายามกดไหล่ของเราลงมาเพื่อยืดเปิดหัวไหล่ในขณะเดียวกันถ้าใครยังรู้สึกตึงๆให้ยกส้นขึ้นนะคะหรือว่างอเข่าช่วยค่ะจากนั้นเราจะเดินเท้ามาช้าๆที่ด้านบนของเสื่อและไปเจอกันที่ standing forward fold นะคะเราจะใช้มือซ้ายจับศอกขวามือขวาจับศอกซ้ายและขยับลำตัวไปมาซ้ายขวาเบาๆจากนั้นคลายมือออกค่ะเตรียมที่จะเข้าสู่ท่าต่อไปนะคะโดยการค่อยๆยกหน้าอกยืนขึ้นหายใจเข้าลึกๆเลยค่ะยกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้าหายใจออกจากนั้นนะคะเราจะลดมือลงมาค่ะและพักมือทั้งสองข้างไว้ที่หัวใจของเราอีกหนึ่งรอบระหว่างนี้ขอให้เราหายใจเข้าทางจมูกลึกๆและหายใจออกทางปากยาวๆรู้สึกถึงความผ่อนคลายโฟกัสที่ลมหายใจเข้าและออก อีกหนึ่งลมหายใจนะคะเราจะค่อยๆออกจากท่าโดยการหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้าหายใจออกพับตัวลงมาที่ standing forward fold หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทางหายใจออกก้าวเท้าทั้งสองข้างกลับไปที่ด้านหลัง High Plank จาก High Plank ดันสะโพกขึ้นไปที่ Downward Facing Dog ค่ะจาก Down Dog เราจะต่อกันด้วยท่า Pigeon ค่ะโดยเริ่มจากฝั่งขวาก่อนเราจะงอเข่าขวาและโยกมาข้างหน้าวางเข่าขวาไว้ใกล้กับหัวแม่มือขวาค่ะวางสะโพกลงค่ะจัดท่าสักครู่ต้นขาหลังหมุนเข้าด้านในไม่แบออกนะคะจาก
นั้นเราจะค่อยๆพักหน้าอกพักศีรษะลงที่พีเจียนสักครู่ค่ะสำหรับท่านี้ใครที่ข้อต่อสะโพกยังไม่ยืดหยุ่นพอสามารถใช้บล็อกรองใต้สะโพกไว้หรือว่าจะเว้นท่านี้ไว้ก่อนเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะอีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆออกจากท่ากันโดยยกหน้าอกขึ้นมาค่ะยังอยู่ในท่าพีเจียนนะคะเราจะต่อกันเลยในท่าต่อไปโดยการสวิงขาหลังขึ้นมาด้านหน้าและงอเข่าวางเข่าหลังทับซ้อนบนเข่าหน้าเลยค่ะจัดท่าสักครู่นะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางหน้าอกพักลงที่เข่าทั้งสองข้างค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะอีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆออกจากท่ากันแล้วนะคะหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นหายใจออกจากนั้นเราสวิงขาหลังเมื่อกี้ค่ะกลับไปที่เดิมค่ะไปที่พีเจียนจากนั้นเรายกสะโพกขึ้นและขาหน้าสเต็ปกลับไปที่ไฮแพลงก์โยกสะโพกขึ้นไปที่ downward facing dog ค่ะเรามาทำกันอีกข้างหนึ่งนะคะงอเข่าซ้ายและวางเข่าซ้ายใกล้กับหัวแม่มือฝั่งซ้ายค่ะวางสะโพกลงจัดท่าสักครู่ได้ที่แล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเดินมือไปวางสะโพกโทษค่ะวางหน้าอกลงที่พื้นวางศีรษะพักลงที่พื้นค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะอีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆออกจากท่ากันแล้วนะคะยกหน้าอกขึ้นมาเลยค่ะหายใจเข้าหายใจออกต่อท่าต่อไปด้วยการสวิงขาหลังขึ้นมาด้านหน้างอเข่าหลังและวางซ้อนที่เข่าหน้าจัดท่าสักครู่ได้ที่แล้วหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆพักหน้าอกลงที่เข่าทั้งสองข้างค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะ ค
อีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆออกจากท่ากันแล้วค่ะหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นเลยค่ะหายใจออกจากนั้นเราจะสวิงขาหลังกลับไปที่พีเจียนจากพีเจียนเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะและสเต็ปขาหน้ากลับไปที่ไฮแพลงค์โยกสะโพกขึ้นไปค่ะ downward facing dog จาก down dog เราจะต่อกันเลยนะคะขอให้ทุกคนก้าวขึ้นมาที่ด้านบนของเสื่อและนั่งชันเข่าไว้ค่ะจากนั้นค่อยๆวางหลังนะคะนอนหงายราบลงไปกับเสื่อเลยค่ะและยกเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาก่อนขยับไปทางซ้ายขวารู้สึกถึงความผ่อนคลายทั่วร่างกายจากนั้นเราจะค่อยๆวางเท้าลงที่พื้นโดยที่เข่ายังตั้งค้างไว้นะคะเราจะต่อกันด้วย spinal twist โดยการใช้มือขวากดเข่าทั้งสองข้างมาที่ฝั่งขวาและหันมองฝั่งซ้ายค่ะรู้สึกถึงการบิดของสันหลังเบาๆค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะอีกหนึ่งลมหายใจค่ะค่อยๆออกจากท่านะคะโดยการยกเข่ากลับมาที่เซนเตอร์และทำอีกข้างหนึ่งโดยการใช้มือซ้ายกดเข่าทั้งสองข้างไปที่ฝั่งซ้ายและหันมองฝั่งขวาค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะอีกหนึ่งลมหายใจค่ะค่อยๆออกจากท่าโดยการยกเข่ากลับมาที่เซนเตอร์ค่ะจากนั้นเราจะแยกเข่าทั้งสองข้างออกทางด้านข้างเปิดออกคล้ายกับบัตเตอร์ฟลายมือทั้งสองข้างพักไว้ที่หัวใจของเราค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะระหว่างที่ค้างอยู่ในท่านะคะขอให้เราหายใจเข้าทางจมูกลึกๆและหายใจออกทางปากยาวๆขอให้เราโฟกัสที่ลมหายใจเข้าและออกเท่านั้นระหว่างอยู่ในท่านะคะ
อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ ขอให้ทุกคนยกเข่ากลับมาที่เซนเตอร์ คลายมือทั้งสองข้างลงวางไว้ข้างลำตัว ยืดขาทั้งสองข้างตรงออกไปค่ะ เตรียมเข้าสู่ท่าศพ สามารถพักอยู่ในท่าศพอาสนะนานเท่าที่ร่างกายเราต้องการ หวังว่าวิดีโอในวันนี้จะทำให้ทุกคนผ่อนคลาย ปล่อยวาง และโฟกัสในสิ่งที่ต้องการ นามัสเตค่ะ